ครับผมสุเทพศิริมูลในนามของเทพศิริฟาร์มอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีแนวความคิดมันออกมาจากในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเราจะทำยังไงที่ทั้งคนและสัตว์ใช้ระบบเดียวกันเลี้ยงเนี่ยให้มันต่างถ้อยอาศัยกันอย่างของคนเนี่ยก็คือมีตู้เย็นข้างบ้านพยาบาลใกล้ตัวทุกครอบครัวมีโรงปุ๋ยเพราะฉะนั้นคือตู้เย็นข้างบ้านคือปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาพยาบาลใกล้ตัวก็คือเราปลูกสมุนไพรรอบบ้านรอบรั้วทุกครอบครัวมีโรงปุ๋ยก็คือถ้าเราเลี้ยงสัตว์อย่างเช่นเลี้ยงไก่หรือเลี้ยงโคเลี้ยงกระเบืออย่างนี้เราตัวมูลสัตว์มาทำเป็นปุ๋ยมันจะหมุนรอบกันอยู่อย่างนี้ก็เหมือนกันกับไก่ที่เราเลี้ยงเนี่ยมีตู้เย็นข้างบ้านคือไก่เขาจะมาจิกกินพวกหญ้าพวกผักพวกอะไรอยู่ข้างเล้าเขาเนี่ยมีพยาบาลใกล้ตัวพยาบาลก็คือเราปลูกพวกไม้หัวที่มีผลช่วยให้ลดในเรื่องของลำไส้ของไก่โดยที่ไม่ต้องใช้ยาคือการเลี้ยงไก่จะมีอยู่3อย่างที่สำคัญจริงๆก็คือ1ในเรื่องของพันธุ์อาหารและการจัดการ3ตัวนี้ถ้าทำไม่ให้หลุดก็คือไม่ต้องให้แล้วก็ทุกครอบครัวลงปุ๋ยคือเวลาเขาออกมาอย่างนี้ส่วนหนึ่งของเขาก็คือเขาถ่ายลงพื้นดินมันก็เป็นปุ๋ยให้กับทางหญ้าเขาอีกทีหนึ่งเราต้องหันกลับมามองที่ตัวเราในเรื่องของสุขภาพเพราะฉะนั้นการเลี้ยงไก่แบบสวัสดิภาพเนี่ยเป็นทางเลือกที่เกษตรกรคือมันไม่ได้ยุ่งยากแต่อยู่ที่ตัวเราว่าเราจะจัดการมันยังไงสวัสดีค่ะชื่อตำลึงนะคะบรรเพ็ญสอนสำโรงค่ะเป็นเจ้าของฟาร์มสุภัตตาฟาร์มจังหวัดนครราชสีมาค่ะตอนนี้นะคะเป็นนักศึกษาระดับปริญญาเอกค่ะในของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรานารีค่ะในฝั่งของโภชนาศาสตร์สัตว์กระเพาะเดี่ยวค่ะตั้งแต่เริ่มแรกนะคะที่เลือกเรียนสายนี้มาตั้งแต่แรกก็คือชอบเกี่ยวกับการทำฟาร์มอยากลองทำฟาร์มด้วยตัวเองมาตั้งแต่แรกแล้วค่ะถ้าเกิดเป็นงานวิจัยเราจะมาต่อยอดในด้านที่เห็นว่าปลูกสมุนไพรหลากหลายชนิดนะคะตัวของสมุนไพรหรือว่าพืชหลายๆชนิดนะคะเขาจะมีสารพวกไฟโตเคมีคอลหรือพวกสารที่เป็นองค์ประกอบของพืชนะคะพวกสารพวกนี้ค่ะมันจะมีส่วนช่วยในการเสริมภูมิคุ้มกันเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นความอยากอาหารซึ่งตัวสารพวกนี้ค่ะถ้าเกิดมันมีหลากหลายมันมีงานวิจัยที่บอกว่ามันจะช่วยซัพพอร์ตกันได้อย่างอันนี้ก็จะเป็นต้นทานตะวันค่ะอันนี้เป็นข้าวค่ะอันฝั่งนี้ก็จะเป็นผักชีฝรั่งค่ะแล้วก็ต้นพริกถ้าในพริกก็จะเป็นช่วยในเรื่องของกระตุ้นความอยากอาหารส่วนพวกนี้จะเป็นกลุ่มของใบกะเพราใบโหระพาแล้วก็ใบแมงลักค่ะพวกกะเพรานะคะจะเป็นเกี่ยวกับการขับลมการย่อยค่ะถ้าเกิดการเลี้ยงแบบนี้ค่ะมันคือการที่ส่งเสริมให้เขามีชีวิตในสิ่งที่เขาเลือกเองได้อย่างเราเองอะค่ะเราเห็นเขาได้วิ่งเขาได้ทำอะไรเราแค่รู้สึกว่ามันช่วยเหมือนฟูลฟิลในใจเราด้วยอย่างเงี้ยสวัสดีครับผมไพฑูรย์ออร์แกนิกฟาร์มนะครับเป็นเจ้าของฟาร์มไก่โคราชอินทรีย์ครับผมก็เป็นการทำเกษตรธรรมชาตินะครับคือพยายามอาศัยธรรมชาติเรียนแบบธรรมชาติผมมองว่าการทำเกษตรธรรมชาติก็คือเขากินอยู่แบบธรรมชาติและเขาเจริญเติบโตตามธรรมชาติมันไม่ได้เร่งเพื่อให้เขาเจริญเติบโตผิดปกติเพราะเขาจะมีความแข็งแรงและเขาจะมีภูมิคุ้มกันของเขาไปในตัวเพราะจากประสบการณ์ที่ผมทำเกษตรอินทรีย์มาไม่ว่าจะพืชหรือสัตว์เนี่ยเมื่อเราทำจริงๆจังๆแล้วทำครบวงจรแล้วเขาเรียกว่าธรรมชาติมันจะเกิดการเกื้อกูลกันก็ปกติของผมเองนี่ก็เป็นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบของอำเภออยู่แล้วนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพสินค้าทางการเกษตรเดิมทีแต่ของเราเนี่ยเราให้อบรมให้การเรียนรู้เฉพาะสมาชิกในกลุ่มเราแต่ตอนหลังมาเนี่ยเมื่อเราทำสำเร็จเพิ่มมากขึ้นเราก็เลยเปิดโอกาสให้เกษตรกรที่อยู่ข้างนอกไม่ว่าจะต่างตำบลต่างอำเภอต่างจังหวัดมาแลกเปลี่ยนมาเรียนรู้กับเราฝากถึงเกษตรกรเนาะนะครับถ้าเกิดเราชอบธรรมชาติไม่อยากที่จะเลี้ยงสัตว์ในการที่บังคับให้เขากินบังคับให้เขานอนบังคับให้เขาอ้วนแล้วก็จับไปเชือดเหมือนเราโดนบังคับนั่นแหละสัตว์กับเราก็ไม่ต่างกันนะครับเพราะก็ฝากถึงเกษตรกรนะครับที่สนใจก็สามารถเข้ามาเรียนรู้แล้วก็สามารถที่เอากลับไปปรับไปประยุกต์ใช้ไปทำที่บ้านของตัวเองเนาะเพราะว่ามันจะเป็นให้ทั้งสัตว์มีสุขภาพดีเรามีสุขภาพดีนะครับรวมทั้งเราก็ได้สัตว์ที่เป็นอาหารที่มีความปลอดภัยนะครับสวัสดีค่ะพลอยค่ะพลอยเป็นเจ้าของอยู่ที่หัสดีฟาร์มนะคะอยู่ที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ตอนนี้พลอยก็เรียน PhD นะคะ อยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะ จริงๆ แล้วพลอยเองเนี่ยก็มีโอกาสได้ทำโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับไก่อินทรีย์มาอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พลอยได้เรียนรู้หรือว่าทำมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ management หรือว่าการจัดการอาหารเนี่ยพลอยก็ได้นำตรงเนี้ยมา adapt ใช้กับการทำฟาร์มของตัวเองด้วยพลอยคิดว่าฟาร์มแมネจเมนต์หรือการจัดการฟาร์มเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของการที่จะเลี้ยงไก่ให้มีสวัสดิภาพสูง หรือการจะเลี้ยงไก่ให้ได้ผลผลิตที่ดีนะคะเริ่มต้นตั้งแต่ถ้าเกิดว่าเรามองในมุมของเวลแฟร์ใช่ไหมคะมันก็เริ่มตั้งแต่1เราในเรื่องของฟีดเดอร์หรือว่าภาชนะที่ให้อาหารเนี่ยอย่างแรกต้องเพียงพอสำหรับสัตว์นะคะ2ก็คือในเรื่องของการให้น้ำก็เหมือนกันเราต้องมีน้ำให้เขาตลอดเวลาและในส่วนของเวลแฟร์เนี่ยที่สำคัญก็คือในเรื่องของพื้นที่ทั้งในโรงเรือนแล้วก็นอกโรงเรือนนะคะให้เขามีแอเรียในการได้วิ่งได้แสดงพฤติกรรมตามธรรมชาตินะคะแล้วที่สำคัญอีกก็คือในส่วนของพวก enrichment คอนให้เขาได้มีการปีนป่ายอะไรเงี้ยค่ะหรือแม้แต่กระทั่งในบริเวณ area เนี่ยค่ะก็ถ้าเกิดว่ามีการปลูกหญ้านะคะให้เขาได้แสดงพฤติกรรมในการจิกกินดินจิกกินหญ้าแล้วก็อีกอย่างคนที่ดูแลอย่างเงี้ยค่ะก็จะต้องมีความใส่ใจนะคะอย่างในส่วนของความสุขอนามัยเพราะว่าเวลาเราอยู่ข้างนอกเนี่ยเราอาจจะเหยียบนู่นเหยียบนี่แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มีระบบในเรื่องของสุขาภิบาลตรงเนี้ยก็อาจจะนำเชื้อโรคเข้ามาในฟาร์มได้ สวัสดีครับอิทธิพัฒน์ภูเกษมศักดิ์ก้องครับเจ้าของฟาร์มบ้านไร่ต้นมะขามจังหวัดกาญจนบุรีครับปัจจุบันผมทำเป็นผู้จัดการโรงงานแปรรูปจบทางด้านสัตวบาลนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ไปเรียนที่ม.สุรนารีก็เลยมีความสนใจในไก่พื้นเมืองครับถ้าตอนนี้ครับยังไม่ได้เลี้ยงไก่เป็นอาชีพหลักแต่มีแผนในอนาคตว่าเราอยากจะเลี้ยงไก่เป็นอาชีพหลักเพราะว่าจากการศึกษาข้อมูลตรงนี้ของไก่โคราชครับเราดูข้อมูลแล้วเราสามารถตัดสินใจว่ามันน่าจะประกอบมาเป็นอาชีพได้ครับการเลี้ยงไก่ตรงนี้ครับไม่ยากเลยถ้าเรามีพื้นที่เราพอมีเวลาอย่างน้อยวันละประมาณ2ชั่วโมงคือช่วงเช้า1ชั่วโมงตอนเย็น1ชั่วโมงในการดูแลการให้อาหารแล้วก็การสังเกตสุขภาพสังเกตพฤติกรรมของเขาเนี่ยครับก็แค่นี้ก็พอแล้วส่วนเวลาที่เหลือเนี่ยเราสามารถเอาเวลาตรงนี้ไปประกอบอาชีพอื่นได้โดยใช้ไก่ตัวนี้ครับเป็นอาชีพเสริมช่วงแรกๆอาจจะต้องดูแลหน่อยสัก2อาทิตย์แต่หลังจากนั้นก็ฟรีสไตล์เลยครับมีน้ำมีอาหารถึงเวลาทำวัคซีนไก่ก็แข็งแรงปกติดีแล้วถ้าเราไม่ขังเนี่ยเขามีพื้นที่วิ่งเล่นเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเครียดไม่มีการจิกกันก็ช่วยได้เยอะเลยครับก็คาดหวังว่าอยากจะพัฒนาแล้วก็ต่อยอดให้กับตัวเราเองเป็นอาชีพหลักแล้วก็อาจจะให้เกษตรกรหรือชาวบ้านรอบข้างเนี่ยครับที่แบบเป็นผู้สูงอายุพอมีเวลาอยู่บ้านนะครับมาทำตรงนี้ให้เกิดอาชีพด้วย